เฮ้ยมึงใครอะไปไหนเดินดีๆนะตะปูมันเยอะนะหลังบ้านเป็นหมาเดินดีหลัง ค่ บ้าน อยๆเดินค่อยๆเดิน หลังบ้านมันกัดทีเดียวกรามขาดเลยนะแล้วตัวก็มืดถ่ายคลิปวิดีโอมองไม่เห็นเลยถ่ายอากาศถ่ายมันกับพริบตาหน่อยหนึ่งที เบลเดินอะไรอ่ะ ไปเที่ยวดี